ยังไม่ต้องพักครับผมเราไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก่อนนะครับมีการแถลงข่าวนะครับโอสถธนากรนะฮะแถลงอยู่ตอนนี้นะครับเชิญฮะหาว่าเวลามันนับคนพวกผมก็ปวดหัวเพราะว่าพวกผมเนี่ยเวลาปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยเราจะต้องถ้าคนที่หน้าใหม่เนี่ยเราจะต้องเช็คชื่อเขาไว้นะครับแล้วถ่ายรูปเขาไว้ว่าเดินเข้าไปแล้วต้องออกมานะครับแต่ปรากฏว่ายอดมันไม่ตรงกันเวลาคนออกมาเวลาเข้าไปแล้วคนออกมามันหายไปพวกผมปวดหัวมากนะครับในการทำงานผมขออนุญาตนะครับไม่บอกว่าใครแต่มีการถ่ายภาพเก็บไว้ได้ว่าทีวีช่องไหนนะครับซึ่งเราเป็นเหตุที่ไปที่มาของเราต้องจัดระเบียบขออนุญาตว่าถ้ามีความจำเป็นหรือข่าวที่สำคัญที่เราจะไปถึงหน้าถ้ำได้เราจะอนุญาตให้เข้าไปแล้วจะไปแถลงข่าวเองตรงนั้นได้นะครับแต่ขอความกรุณาจริงๆว่าอย่าเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่คือเดินไปตีเนียนๆอะไรไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเหนื่อยมากแล้ววันนี้ก็มีคนเจ็บป่วยในนั้นหลายคนเราไม่อยากให้เกิดเหตุนะครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยติดสายไฟก็หายใจไม่ทันแล้วก็มาต้องผายปอดแล้วก็ให้ออกซิเจนกัน2-3 นายนะครับแล้วก็มีคนที่เดินไปสะดุดแล้วก็ศีรษะแตกนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานตัวนี้เราเหนื่อยนะฮะแล้วเราก็ต้องมาดูแลอีกถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชำนาญหรือไม่ได้คัดเข้าไปเนี่ยเราเป็นห่วงผมกราบเรียนว่าที่เราต้องจัดระเบียบก็ตรงนี้นะครับคือขอว่าถ้าเราคุยกันอยู่ตรงเนี้ยเราพออยู่กันได้แต่หน้างานตรงนั้นจริงๆที่เป็นเบื้องหลังการทำงานจริงๆขอความกรุณาเลยถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจว่าเราจะให้ข้อมูลหรืออะไรก็ได้เราจะเชิญท่านไปนะครับแต่ถ้าเรากำลังทำงานอยู่ขอให้ไม่มีคนเข้าไปแม้แต่พวกผมเองนะครับคนที่ไม่มีหน้าที่ภารกิจที่บอกว่าต้องไปภารกิจนี้เรายังไม่เข้าไปนะฮะอย่างผมเนี่ยถ้าผมไม่ต้องไปสั่งงานผมจะไม่เดินไปตรงนั้นเด็ดขาดเพราะว่าเรามีทีมอยู่แล้วว่าใครรับผิดชอบอะไรผมจะไม่เป็นภาระให้เขามานับผมเป็นคนที่78แล้วเดี๋ยวผมเดินออกมาแล้วลืมขานเขาต้องมานับว่าผมหายไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นภาระกับทุกคนอันนี้กราบขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะขัดข้องในวันตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ที่ทำให้พวกเราให้ข่าวกันลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็วันนี้ข่าวดีที่มีก็อยากจะให้เป็นข่าวดีตลอดไปนะครับขอให้พวกเราช่วยกันและให้ความอวยพรกับน้องๆเขาด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็ขอฝากนิดนึงว่าเมื่อสักครู่ที่เห็นกระบวนการในการทำงานของเราแล้วเราก็จัดตรงนี้ที่เราขอเคลียร์ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราทำพิธีนะฮะคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงเป็นห่วงพวกเรามากนะครับในการทำงานของพวกเราแต่ที่สำคัญพระองค์เป็นห่วงน้องๆทั้ง13คนนะครับมากแล้วก็ท่านติดตามข่าวสารตรงนี้อยู่ตลอดทั้งวันแล้วก็บางภาพที่ออกไปท่านก็เห็นว่าพวกผมทำงานกันเนี่ยบางทีเหน็ดเหนื่อยแล้วก็บางคนก็จะเดินลุยกันอะไรเงี้ยบางทีเสื้อกันฝนหรืออะไรเราก็ไม่มีท่านจะเห็นว่าพวกเราเดินกันอย่างเงี้ยท่านก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดพวกเราเจ็บป่วยการทำงานจะด้อยประสิทธิภาพลงนะครับก็พระราชทานเสื้อกันฝนมาให้พวกเราในทางปฏิบัติงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกฝ่ายทั้งฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายพลเรือนฝ่ายป่าไม้อุทยานฝ่ายจิตอาสาอาสาสมัครแล้วก็ทุกคนที่ปฏิบัติงานในพื้นหน้างานนะครับจำนวนทั้งสิ้น 2,000 ตัวนะครับผมในนามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและเป็นผู้บัญชาสถานการณ์ตรงนี้นะครับพวกเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านขอพระองค์ท่านอย่างยิ่งแล้วก็พวกเราขอถวายกราบขอบพระคุณท่านในพระกรุณาธิคุณของท่านที่ได้พระราชทานเสื้อกันฝนให้กับพวกเรานะครับขออนุญาตแล้วก็ถ้ามีอะไรจะคุยต่อเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมรออีกสัก15-20 นาทีเดี๋ยวผมจะออกมาคุยต่อนอกรอบนะฮะได้นะครับแต่ก็จะไม่มีอะไรที่เป็นขึ้นหน้ากว่านี้นะครับอันนี้ก็คือแถลงไปหมดแล้วสำหรับแผนพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมแต่เราพยายามจะดริลข้างบนให้ได้มากขึ้นค้นหาให้มากขึ้นแล้วพยายามจะสูบน้ำจะเพิ่มเครื่องสูบน้ำเข้าไปนะครับตอนนี้กำลังจัดระเบียบไฟอยู่เราก็กลัวคือสายไฟที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหมือนสายไฟบ้านนะฮะที่จะได้ทำงานอะไรง่ายๆนะครับอาจจะมีกระตุกไฟกระชากแล้วทำงานนะครับก็ขออนุญาตเบื้องต้นได้ประสานกรมทรัพยากรธรณีเกี่ยวกับเรื่องที่เขาอีเมลแจ้งมาไหมคะหรือว่านักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษแจ้งมาอันนี้เดี๋ยวอุทยานเขาคงจะคุยในเรื่องรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมรับฟัง
ข้อได้จริงตรงนั้นก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนั้นนะครับ เพราะว่าขอนิดเดียวครับท่านครับที่ขยายความเรื่องข่าวดีเป็นรายชั่วโมงนี้ตอนนี้เราเริ่มมีข่าวดีขึ้นมาบ้าง ก็สูบน้ำออกมาได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ครับ ก็ท่านก็เห็นว่า 3-4 วันเราหน้าดำค่ำเครียด ครับ ทำแต่สิ่งที่บางทีมองไม่เห็นนะฮะว่าเราทำอะไรเดินสายไฟเดินอะไร หรือแม้แต่เราไปพร่องน้ำข้างล่างเพื่อให้น้ำลงไป คือถ้าเราถ่ายน้ำตรงนี้ไปได้มันจะได้ลงไปไม่ท่วมอะไรมันไหลนะเราก็ทำเตรียมการมาตลอดนะครับวันนี้น้ำออกจากถ้ำได้ก็เป็นข่าวดี น้ำออกจากถ้ำได้เบื้องต้นในถ้ำลดลงบ้างหรือยังคะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราสูบแค่ประมาณ 25-30% นะครับฝนยังตกอยู่ เรายังประเมินสถานการณ์ไม่ได้ว่าอินเทคกับเอาเรทมันเรากำไรหรือขาดทุนอย่างไร แต่อย่างน้อยก็เป็นข่าวดีว่าเราสามารถเอาเรทออกไปได้แล้ว แต่เราก็รับอินเทคมาถ้าสถานการณ์เหมือนเมื่อสักที่ฝนหยุดไปแล้วหยุดจนถึงพรุ่งนี้นะเรามั่นใจเลยว่าน้ำน่าจะได้กำไรมากและออกได้มาก แต่ตอนนี้เราไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ายังฝนยังตกอยู่ อาจารย์ช่วงเวลาได้ครับว่าสักเท่าไหร่ที่ซิลไปทำให้ปฏิบัติการได้ เขาปฏิบัติงานอยู่นะฮะเขาปฏิบัติอยู่ในพื้นที่นะเขาสแตนบายอยู่นะฮะเมื่อวานเขาดำก็อุบัติเหตุที่เขาเกิดขึ้นนะฮะเขาก็นะครับก็หัวกระแทกฝานะครับอย่างหนักนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นห่วงเขาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้แค่รอให้ระดับน้ำมันลดลงพอที่จะเข้าปฏิบัติการได้ ระดับน้ำอีกนิดเดียวที่หายใจได้แค่นั้น ครับ แค่เอาจมูกขึ้นไปหายใจนะครับ หน่วยงานจากอังกฤษที่มาเกี่ยวกับเรื่องของเข้าไปสำรวจเรื่องดำอะค่ะเขาแจ้งอะไรเราบ้างเบื้องต้นไหมคะ เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ครับผมได้บีบงานอย่างเดียวนะครับผมบีบสถานการณ์ให้เขาฟัง แล้วก็ให้เขาไปคุยหน้างานนะครับเดี๋ยวผมก็เลยจะขอคุยต่อนะครับถ้าให้โอกาสผมจะได้มีเวลาคุย โอเค นะครับ ขอบคุณนะคะสวัสดี ครับ นั่นเป็นคำยืนยันของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะที่ยืนยันถึงข่าวดีที่ขณะนี้ได้มีการเดินเครื่องสูบน้ำไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยก็คือปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะหลังจากที่หยุดต่อเนื่องไปประมาณ4ชั่วโมงเนี่ยก็ตกลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะจนถึงขณะนี้ก็ยังคงตกลงมาบ้างเล็กน้อยอยู่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่ชุดดำน้ำจากทางอังกฤษเข้าไปเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีการหารือแล้วก็จะออกมาให้ความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่ทางท่านผู้ว่าได้บอกไปนะคะว่าทางสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเสื้อกันฝนมาให้ในครั้งนี้และก็วันนี้เองนะคะยังมีการตั้งโรงทานที่เป็นโรงครัวพระราชทานเพิ่มเติมอีก2เต็นท์ด้วยนะคะหลังจากที่ในช่วงกลางวันเนี่ยได้ตั้งไปแล้ว1เต็นท์นะคะก็จะเป็นบริเวณโซนนี้ค่ะซึ่งก็จะเป็นครัวพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่อยู่ในระหว่างการปรับพื้นดินแล้วก็เตรียมที่จะตั้งทำครัวพระราชทานอีกเพิ่มเติมอีกตรงนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเดินมาสัมภาษณ์ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะเราก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่มีการนำสายสูบน้ำมาเพิ่มเติมอีก10เส้นด้วยกันนะคะเพื่อที่จะส่งสายสูบน้ำเนี่ยเข้าไปภายในถ้ำไปเสริมกับเส้นที่มีการอยู่ในระหว่างการต่อท่อออกไปให้มันยาวไป3กิโลเพื่อที่จะทำการเดินเครื่องสูบน้ำหลังจากที่ตอนนี้เดินเครื่องสูบน้ำผันไปอีกทางหนึ่งไม่ได้ออกมาทางบริเวณที่เราเห็นภาพตรงบริเวณหน้าถ้ำแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากที่มีการประกอบทุกอย่างเสร็จสิ้นก็จะเดินเครื่องสูบน้ำบริเวณเส้นนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งก็จะต้องรออัปเดตสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ฝนก็ยังคงตกลงมาอยู่ต้องรอว่าหลังจากที่ผู้ว่าเนี่ยจะกลับเข้าไปประชุมล่าสุดหลังจากที่ทีมอังกฤษเข้ามาเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรต่อไปค่ะ ขอบคุณนะครับคุณโนไทยฮะ ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ